สวัสดีครับมาแนะนำวิธีการใช้งานหม้อโอเล็กนะครับหม้อโอเล็กก็ตัวนี้จะเป็นหม้อที่ภายในเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส304เกรดอาหารปลอดภัยสุดๆนะตามที่เขาเขียนเอาไว้แล้วผมก็กำลังมองหาด้านในหม้อด้านในที่เป็นสแตนเลสแท้แบบนี้อยู่นะครับรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วมันขัดได้ผมสามารถที่จะวางอุปกรณ์ทำไข่ดาววางรูปดาววางรูปแบบที่เป็นโลหะได้เลยใช้แต่ริ้วโลหะได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยสุดท้ายเราใช้ฝอยขัดหม้อขัดอยู่ดีก็ถือว่าเยี่ยมครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่ผมซื้อมาใช้งานจะเป็นรุ่นที่เป็นแบบสัมผัสนะครับลักษณะการสัมผัสเมนูเขาก็ตามนี้ลองเทียบกันดูนะด้านบนที่เป็นไฟสถานะตรงนี้ก็จะมีนึ่งต้มทอดผัดทางขวาอบตุ๋นนะครับแล้วก็ชาบูซุกี้ก็จะเป็นไฟดวงนี้มีตัวเลขบอกนะครับจะบอกกำลังไฟแล้วก็บอกเวลาในตัวเดียวกันเลยซึ่งเขาจะสลับกันบอกนะครับแล้วก็มีปุ่มลดปุ่มเพิ่มจากนั้นก็ตรงนี้เป็นปุ่มเมนูการจับเวลาและฝั่งนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเราจะเริ่มด้วยปุ่มขวาตรงนี้นะครับนี่สัมผัสได้นะวิธีก็คือเราเริ่มฟังก์ชันเราจะนึ่งต้มก็ตรงนี้ถ้าจะทอดผัดก็ตรงนี้ถ้าจะอบตุ๋นก็ตรงนี้ถ้าจะชาบูซุกี้ก็ตรงนี้กดอีกทีเขาจะวนไปแบบนี้นะครับก็ปล่อยให้เขาล็อกแล้วก็ปิดได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาหยุดที่ตรงไหนตรงนึงเนี่ยเราสามารถกดอีกทีเพื่อหยุดปิดได้เลยอันนี้คือเขาหยุดทำงานแล้วนะครับตรงนี้แต่ยังกดไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าฟังก์ชันก็ต้องเข้าฟังก์ชันก่อนนะครับนี่คือฟังก์ชันนะผมจะเลือกเป็นนึ่งต้มนะครับเข้าฟังก์ชันให้เขาหยุดที่ตัวนี้โอเคนี่เป็นกำลังไฟเบอร์5ถ้าเป็นนึ่งต้มจะมีแค่ไฟ5ระดับผมลองเลือกเบอร์5ดูกำลังไฟนะครับกำลังไฟสีเหลืองตอนนี้706วัตต์ซึ่งถ้าคุณเลือก P1 เนี่ยเขาก็จะทำงานสลับหยุดนะครับหยุดนานหน่อยทำงานแป๊บหนึ่งเพื่อควบคุมพลังงานหรืออุณหภูมิให้อยู่ในระดับนะครับอันนี้ P3 เขาก็จะทำงานสลับไปแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการหยุดการทำงานกดปุ่มนี้โอเคถ้าเกิดว่าคุณต้องการต้มเป็นเวลา5นาทีนะครับก็กดฟังก์ชันนี้นะปึ๊บอยู่ที่ความร้อนจะเอาระดับไหนผมเอาแค่เบอร์4แล้วตั้งเวลาครับโดยปุ่มซ้ายนะนี่คือ20นาทีนี่คือ5นาทีนะครับเขาจะตั้งได้ระดับนี้ผมจะต้มด้วยกำลังไฟเบอร์4เป็นเวลา5นาทีนะครับก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนี่ถ้าต้องการเพิ่มเป็นกำลังไฟแรงขึ้นก็ปรับตรงนี้แต่จะปรับเวลาไม่ได้แล้วนะครับถ้าจะปรับเวลาก็ต้องกดตัวนี้เขาก็จะเป็นการรีเซ็ตใหม่ไม่ได้ละนะครับปิดเลยดีกว่านี่คือปิดนะครับเอาใหม่ถ้าจะทอดก็กดมาที่ทอดกำลังไฟจะมี P1 ถึง P9 P1 2 3 4 5ส่วนใหญ่ผมผัดเนี่ยผมจะใช้ P5 กำลังเหมาะเลยไม่ร้อนไม่น้อยจนเกินไปนะครับถ้าเขาร้อนไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยนะครับประมาณ P5 P6 นี่กำลังพอดีผัดก็ประมาณนี้ถ้าจะทอดแนะนำ P8 P9 เลยครับร้อนจัดๆเลยถ้าจะทอดกี่นาทีก็ตั้งเวลาสัก10นาทีทอด10นาทีแบบนี้ก็ได้ทอดด้วย P9 10นาทีนะครับนี่เป็นวิธีการใช้งานโอเล็กหม้อ700วัตต์รุ่นนี้นะครับปิดถ้าต้องการตุ๋นยาวๆเลยนะครับเนี่ยดูเมนูอีกทีหนึ่งตุ๋นก็คือไฟดวงซ้ายล่างนะครับผมก็จะเลือกนี่คือไฟดวงนี้เป็นการเลือกเมนูอบตุ๋นหม้อตุ๋นนะครับสามารถกุ้งอบวุ้นเส้นได้นะครับแล้วก็เลือกกำลังไฟเป็น P5 ก็ได้ในการเลือกฟังก์ชันตุ๋นเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเวลาได้ถึง40นาทีเลยนะ45โอ้เยอะเลยนะครับเนี่ย80นาทีเลยถือว่ายาวนานกับการตุ๋นนี่คือความสามารถในการตั้งเวลาของตุ๋นนะครับเราสามารถปรับกำลังไฟแบบนี้ได้เนี่ยปรับได้ปิดครับสมมุติว่าผมจะรับประทานชาบูนะครับปุ๊บ
แล้วก็มาที่ชาบูนะครับล็อกนิดนึงกำลังไฟเบอร์5แล้วก็ตั้งเวลาชาบูเขาตั้งเวลาได้1.5 ชั่วโมงเลยสำหรับชาบูนะครับเราก็ใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยไปเรื่อยๆนี่คือการทำชาบูนะครับวิธีใช้งานก็จะประมาณนี้แต่ปกติแล้วเราตั้งเวลากับการต้มมากกว่าต้มทำไข่ต้มมันต้มข้าวโพดแบบเนี้ยได้ครับสบายๆเนี่ยเขาก็จะร้อนอยู่ตรงกลางชอบความเป็นสแตนเลสนะครับหม้อสแตนเลสมันไม่ลอกอยู่แล้วใช้นานๆเลยขัดได้ถึงแม้ว่าจะติดแค่ไหนเราขัดได้ครับสบายๆเลยเนี่ยเขาร้อนเต็มที่แล้วนะครับเอาวิธีมาแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วยังไม่แปลหาวิธีแปลไม่ได้ผมแปลมาให้แล้วนะครับอันนี้เขาก็ทำงานอยู่ที่ P4 ก็จะมีทำงานให้ความร้อนสลับกับหยุดนะครับนี่ก็เป็นวิธีถ้าเกิดว่าเราเร่งขึ้นไปสุดเลย P5 อันนี้เขาก็จะร้อนตลอดเวลานะครับ P5 คือเมนูที่สุดของเขาทุกฟังก์ชันการทำงานเขาก็จะไม่หยุดเขาจะจ่ายไฟตลอดเวลานะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่ของแต่ละอย่างเรากดหยุดได้ตรงนี้นะครับนี่เป็นวิธีการใช้งานหม้อสแตนเลสโอเล็กรุ่นนี้นะครับ